ค่ะสั่งได้ค่ะปูอัดผสมกันแบบชุดกับได้ค่ะเป็นตัวเล็กนะคะ30นี่กี่ชิ้นนะ6ค่ะ30ได้ค่ะงั้นเป็น30ได้น่าจะ30ได้ขอบคุณมากกระเป๋าราคาเนี่ยแป๊บเดียวนะเดี๋ยวไล่ไปแล้วร้านอีกแป๊บนึงจะชวนกลับบ้านนะในขนาดนี้เปิดร้านเลยเอาไปแล้วนะกัดเองเองเป็นจริงนะหมายสัตว์ไว้ว่าเคยหักน้องใจเป็นเกียรติหลายที่อายได้อกหักเป็นเกียรติคักที่เคยหักกันสุดหัวแต่อายอยู่เป็นนานที่เป็นน้ำสั่งล้างรถจากใจ แต่ว่า
อันนี้เลมอนครับ This lemon. This one the honey. And Red orange juice 100% without sugar ขันสดๆไม่ผสมครับโอ้โห มาทำมาขึ้น ทวนเด็ด
เอา2ชุดนะได้จ้า2ค่ะ2นะโอเคพอเป็นบาร์หรอจ้า160จอดได้ค่ะใช่ไหมเห็นว่าเป็นหอยทอดแม่ค้าด้วยเลยหนูไปรอรับสวัสดีครับก็เก็บความรู้ใส่กุ้งใส่ผักเดียวถ้าอย่างเดียวนะครับทนหนาวทนหิวได้ร้อนจนมีหวังความลับทางประสานใจให้รักเราชีวิตจนไม่ใช่แย่ มอนเลยครับมีชุดละ40กับ60ครับรวมได้ไหมรวมได้ครับไม่ว่าเมื่อใจเราไปฉันคงจะลงวันนั้นใจเราใช่ใจ เอารวมเลยนะครับ ใช่ใจที่เป็นจะได้ยังไงสิเวลาไว้ฝัน
อยเชียวมีน่องอันนั้นหน่อไม้หน่อไม้กันหน่อไม้ครับผมสวัสดีครับใส่กระเทียมเจียวไหมครับ